นี่คือล้วงเรื่องเล่าครับท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมเชื่อเรื่องจังหวะชีวิตไหมครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้มีโอกาสแสดงความสามารถของตัวเองนับครั้งไม่ถ้วนแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีปล่อยเพลงมาก็ไม่ดังเท่าที่ควรไปค่ายไหนค่ายนั้นก็ปิดตัวเขาใช้เวลากว่า10 ปีเพื่อพิสูจน์ตัวเองครับจนวันนี้เมื่อจังหวะชีวิตของเขาเดินมาถึงเขากลายเป็นเจ้าของเพลงฮิต100 ล้านวิวครับจนกระทั่งทะลุปรอดกันเลยทีเดียวละครับเป็นเพลงที่ชื่อว่าลืมไปแล้วว่าลืมยังไงใครคนหนึ่งในใจสักทีก็ลืมไปว่าลืมยังไงยังคงคิดถึงเธออยู่อย่างนี้จังหวะชีวิตที่ผ่านมาของเขาต้องเจอกับอะไรบ้างและใช้ความอดทนแค่ไหนไปคุยกับเขาครับพวกเรารู้จักเป็นอย่างดีเจฟวรกมลซาเตอร์สวัสดีครับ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 เจฟวรกมลซาเตอร์ลูกเซี่ยวไทยจีนอิตาลีชายหนุ่มที่มีพรสวรรค์ทางด้านดนตรีเริ่มเดินบนเส้นทางศิลปินมาตั้งแต่อายุ17ทั้งร้องแต่งเพลงรวมถึงเป็นโปรดิวเซอร์ที่มีผลงานมากมายทั้งในไทยและประเทศแถบเอเชียแต่เส้นทางความสำเร็จของเจฟเต็มไปด้วยขวากหนามความสำเร็จของฟ้าหลังฝนเป็นอย่างไรไปฟังจากเขากันครับเจฟซาเตอร์ขออยากแรกเลยก็คือเป็นเกียรติมากๆจริงๆที่ได้มาคุยกับคุณอาวิทยาวัฒน์ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วผมฟังมาตั้งแต่เด็กมากๆอ่ะดูช่วงดาราแบบโอ้ใช่อาจารย์เชนครูว่าแล้วพี่โน้ตอาจารย์ดูตั้งแต่เด็กแล้วผมมันเป็นอะไรที่แบบเต็มความฝันในวัยเด็กที่เราแบบเราอยากร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วผมก็ดูอินสปายมากๆแล้วก็จริงๆอ่ะคือผมในช่วงนั้นผมอยู่ประถมฮะแล้วคุณแม่ก็จะบอกให้แบบนอนเร็วๆอะไรเงี้ยแต่ผมก็จะนอนประมาณ4 ทุ่ม5 ทุ่มเพราะเลยดาราไปแล้วก็จะไปดูช่วงทอล์กต่อใช่ช่วงทอล์กต่อก็แบบสนุกทุกครั้งเลยแล้วก็จะรอดูตลอดอะไรเงี้ยผมก็เป็นเกียรติจริงที่ได้มาคุยขอบคุณมากแล้ววันหนึ่งเจฟก็มานั่งอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วใช้เวลา10 ปีเหรอประมาณ10 ปีกว่าจะดังเนี่ยก็คือเริ่มจริงๆเราก็เริ่มทำเพลงตั้งแต่อายุ17-18ละช่วงที่แบบประกวด Master Key เวทีแจ้งเกิดโอเคนั่นเลยแล้วก็ The Voice ซีซั่นแรกอะไรเงี้ยเราก็แบบได้มีโอกาสไปประกวดแล้วก็จริงๆใน The Voice เนี่ยผมเข้าไปแล้วก็ไม่ได้ติดเข้าไปในรอบที่เป็น Blind Nation แต่ว่าในช่วงที่แบบเรากำลังเดินงงๆอยู่ในที่เขาประกวดเมื่อก่อนจะเป็นแบบว่าเขาจองแบบเหมือนเป็นเวนิวไว้อะไรเงี้ยที่คนเดินรอก็ไปเจอพี่คนหนึ่งจาก ISเขาก็ไม่เห็นแล้วเขาบอกว่าลองมาแคสดูไหมอะไรเงี้ยที่ IS อะไรเงี้ยผมก็จำได้ชื่อพี่จูแล้วพี่เขาก็พาเข้าไปแล้วหลังจากนั้นเราก็เหมือนเป็นโปรแกรมการฝึกอะไรเงี้ยผมอยู่ที่นั่นแบบประมาณแบบ3 เดือนมีเด็กฝึกประมาณ5 คนซึ่งแบบไม่เคยเจอกันมาก่อนไม่รู้เป็นใครด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็กรรมการตอนนั้นออดิชั่นเป็นพี่แหม่มสาวคุณแหม่มสาวแล้วก็ปุ้มสาวเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นพี่จาก IS อะไรเงี้ยก็อยู่ดีๆเราก็ติดเข้าไปในรอบของแบบเหมือนเขาเอาเข้าไปอยู่ในโปรเจกต์ของ Kamikaze ชื่อว่า Demo Project ครับผมตัวเพลงเนี่ยหลายๆคนรู้จักหลายๆคนแบบเพลงไม่กล้าบอกชัดคิดถึงเธอแทบจะตายแล้วอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้รู้จักตัวผมแต่ว่าคิดว่าอะไรที่ทำให้เราใช้เวลายาวนานขนาดนั้น10 ปีอ่ะคิดว่าอะไรคืออุปสรรคจังหวะเวลากำลังพูดถึงจังหวะชีวิตแล้วก็ผมว่าผมกลับไปฟังตัวเองร้องตอนสมัยนั้นผมก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่มันยังมีความตื่นเต้นมันมีความเด็กตอนเมื่อก่อนผมก็ไม่กล้าเขียนเพลงเองด้วยเขียนได้ครึ่งหนึ่งแบบประมาณแบบไม่ถึงฮุกอะไรเงี้ยทิ้งละขยำทิ้งละผมก็เลยกิฟต์อัพไปเลยอะไรเงี้ยช่วงหนึ่งคือเคยคิดว่าต้องทำอาชีพอื่นเพื่อที่จะเอาเงินตรงนั้นมาทำเรื่องเพลงได้ในมุมเล็กๆของเราเพราะว่าสุดท้ายผมก็จริงชอบการร้องเพลงอยู่อะไรเงี้ยผมเคยส่งใบสมัครแบบช่วงนั้นนะที่แบบเหมือนแบบท้ายๆแล้วของการเป็นศิลปินในค่ายแกรมมี่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราต้องหางานที่มันเป็นหลักแหล่งแล้วเพราะว่าไม่จะต้องมีแบบครอบครัวที่เราต้องเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยพอเราคิดว่าการที่จะต้องมีอาชีพจริงๆจังๆสักทีอ่ะมันเป็นเรื่องที่ควรจะมีก็เลยส่งใบสมัครไปในเรื่องนี้ไม่เคยเล่าที่ไหนเลยแต่ว่าผมเพิ่งนึกขึ้นได้คือผมส่งใบสมัครไปแล้วมันเป็นเหมือนโปรแกรมที่หาจูเนียร์ CEO CEO ของบริษัทเนี้ยที่เขาจะปั้นขึ้นมาเป็น CEO อะไรเงี้ยซึ่ง requirement ผมอะตรงแค่ข้อเดียวคืออายุ
ที่เหลือไม่ตรงผมไม่มีประสบการณ์การทำงานเพราะผมทำงานเรื่องเพลงมาตลอดแล้วก็สัมภาษณ์ประมาณ3 รอบเขาก็ไม่รู้ทำไมถึงให้ผมผ่านแต่ว่าเขาแค่รู้สึกว่าผมมีอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยจนรอบสุดท้ายเนี่ยไปสัมภาษณ์ที่บริษัทเขาผมสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าตอนนี้มีแคนดิเดตแค่ผมกับอีกคนหนึ่งแต่เราอยากจะทำตรงนี้จริงๆหรือเปล่าผมนั่งในห้องผมว่าเดี๋ยวผมขอกลับไปคิดแป๊บนึงผมเดินมากดลิฟต์แล้วผมคิดว่าไม่ผมไม่อยากทำเขาก็เด็กเขาบอกเขาว่าไม่ทำละ เพราะว่าถ้าสมมติว่าทำตรงเนี้ยจริงๆเราจะไม่มีเวลาทำเพลงเลยเราจะไม่มีเวลาทำแบบอะไรที่เราชอบอย่างเช่นแบบตอนนั้นก็จะมีงานถ่ายแบบด้วยแบบนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆมันไม่ได้เป็นแบบที่แบบ solid ได้ว่าเราทำอันนี้แล้วได้เงินแล้วตอนนั้นก็ไม่ได้มีเงินจากการทำอะไรพวกนี้ด้วยนะแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเราให้เวลาทุ่มกับตรงนี้ไปเราจะไม่มีเวลาทำอย่างอื่นแล้วชัดเจนว่าการร้องเพลงการทำดนตรีการอยู่ในห้องอัดคือ passion จริงๆของเจฟใช่คือมันมีวันหนึ่งที่ผมขายกีตาร์ตัวเองผมเพิ่งซื้อมาประมาณแบบ2 เดือนเพราะว่าเงินในบัญชีเหลือประมาณแบบ12,000อะไรมาในช่วงนั้นไม่มีข้าวกินใช่เพราะมันไม่มีกันจริงๆแล้วผมจะไม่ขอคุณพ่อคุณแม่ด้วยปกติผมจะรู้สึกว่ามันเป็นชีวิตที่ผมต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองต่อให้คุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนมีเงินมีธุรกิจของเขาอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่หน้าที่เขาต้องดูแลเราในช่วงที่เราทำงานแล้วอะไรอย่างนี้ดูสิฮะความคิดแล้วความพยายามของเจฟก็ดำเนินมาจนถึงฮึดสุดท้ายก็คือวันที่ยกเปียโนของตัวเองไปขายด้วยครับวันนั้นตั้งใจแน่วแน่เลยใช่ไหมว่ายังไงฉันก็จะทำดนตรีครับถ้าผมสามารถที่จะทำเพลงด้วยตัวเองได้เราจะไม่ต้องมารอโปรดิวเซอร์รอคนเขียนเพลงเขียนให้เราว่าเราอยากร้องแบบไหนแล้วมันก็ไม่ตรงใจเราด้วยตอนนั้นน่ะผมรู้สึกว่าผมสื่อสารเขาไม่ได้อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่าเอาเปียโนไปขายแล้วกันผมจะได้ว่า 50,000 บาทเมเนจยังไงก็ได้ให้ทำห้องสตูดิโอให้ได้เงิน 50,000 บาทพอขายเปียโนไปมีห้องบันทึกเสียงเรียบร้อยเขียนเพลงแล้วก็ทะลุ100 ล้านวิวในช่วงเวลาไม่นานประมาณ6 เดือนประมาณ 6-7 เดือนประมาณนี้นี่มันจึงจะผ่านพ้นไปกลิ่นกาแฟในตอนสายภาพสุดท้ายที่จะเดินจากไปภาวนาให้ฉันไม่ฝันถึงเธอให้เพลงรักที่ฟังไม่พูดถึงเธอทำได้เพียงปล่อยเบลอแต่สุดท้ายก็ยังคิดถึงเธอโอ้ใจใหญ่เจ้าจึงไม่ลืมใครคนหนึ่งในใจสักทีก็ลืมไปว่าลืมยังไงยังคงคิดถึงเธออยู่อย่างนี้เพลงใหม่ดึมเดี๋ยวเราไปฟังนะฮะว่าเพลงท่อนฮุกที่ไม่มีเนื้อร้องแล้วเขาบอกว่าเป็นการสื่อสารที่ได้ผลที่สุดในเชิงความรู้สึกของคนแต่งและคนร้องมันมีความรู้สึกที่เหมือนเรายิ้มท่ามกลางความเจ็บปวดอยู่เรื่องความสัมพันธ์ที่ท็อกซิกที่มันเคยเกิดขึ้นอะไรเงี้ยจนมาถึงจุดหนึ่งที่เราพอแล้วเรารู้สึกว่าเขาทำร้ายเราไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นช่วยทำให้เจ็บคนนี้หน่อยดิแล้วระหว่างนั้นที่เขาทำให้เรารู้สึกเจ็บเราก็แค่ทำเพลงไปการที่เขาทำร้ายเราเพราะเราไม่เจ็บแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกับคนนี้อีกนะฮะคนที่มีความสามารถมากนะครับเขียนเพลงได้สุดยอดมากมีอีกหลายเรื่องนะฮะที่เราจะคุยเขาจะไปทำงานกับศิลปินต่างชาติแล้วนะฮะกับศิลปินเกาหลีชอนและชาอึนอูว่าเขาจะร่วมงานอะไรกันยังไงจะเป็นคอนเสิร์ตเลยนะครับแต่ตอนนี้เราไปฟังเพลงนี้ครับดื่มครับเชิญ
สิ่งใดจะบอกเธอรักฉันจริงแต่ทำลายทุกสิ่งคำที่บอกว่ารักจริงบอกตัวเองเรื่อยไงเคยทรมานแต่ฉันเริ่มเดินช้าเคยภาวนาแต่ฉันเริ่มรักยิ่งเธอทำร้ายดูน่าเวทนาช่วยทำให้เจ็บกว่านี้เพราะฉันยังมีเวลาดัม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 ฉันต้องการเธอฉันสักกันเอาไว้ไม่ไปแล้วนะไม่ได้ใครว่าฉันจะพาตัวเธอเองไว้รักจะพูดว่าฉันต้องการเธอฉันสักกันเอาไว้ไม่ไปแล้วนะไม่ได้ใครว่าฉันจะพาตัวเธอเองไว้รักดัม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 มันจะมีอะไรเกิดขึ้นมาอีกในการแต่งเพลงของเจฟถามอย่างนี้คิดว่าคงไม่มีคำตอบแล้วมั้งมันก็มีอะไรที่น่าตื่นเต้นคือปกติผมแต่งเพลงมันไม่ค่อยมีแนวที่ตายตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในอนาคตมันก็จะมีแนวแปลกๆออกมาให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ผลงานร่วมกับศิลปินไม่ว่าจะเป็นในประเทศเองหรือว่าต่างประเทศอะไรเงี้ยตอนนี้ก็มีที่ทำด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยผมก็ต้องรอติดตามที่จะทำร่วมกับต่างประเทศเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันแต่ว่าตอนนี้กำลังพูดว่าได้เคยวางไอเดียเอาไว้ไหมว่าเฮ้ยเรามีไอเดียเพลงหนึ่งประมาณนี้ซึ่งมันจะไม่เหมือนเพลงดื่มๆที่เหมือนว่ามันเกิดขึ้นมันคลิกขึ้นมาเดี๋ยวนั้นบอกเอาตามนี้เลยไม่ได้วางแผนมาก่อนถูกไหมใช่คืออย่างเพลงซิงเกิลต่อไปก็คือซิงเกิลที่ 7ใช่ไหมครับเพลงนี้มันมาตอนผมกำลังเข้าห้องน้ำเอาแล้วเนี่ยตลกชอบฟังที่มาของเพลงเข้าห้องน้ำผมเดินเข้าไปแล้วผมก็มีเมโลดี้หนึ่งวิ่งเข้ามาในหัวอะไรแล้วมันมาพร้อมเมโลดี้พร้อมคำด้วยเลยอะไรเงี้ยใช่มันมีเมโมที่ยังอัดไว้ในมือถืออยู่อะไรเงี้ยแล้วผมก็เอาอันนั้นมาทำเป็นเพลงซิงเกิลที่ 7ก็แปลกมากอะไรเงี้ยทำไมกำลังจะไปเข้าห้องน้ำทำไมมันถึงเด้งขึ้นมาตอนนั้นเนื้อร้องและทำนองไอ้นี่ฮุกเหรอฮะฮุกครับโอ้โหถ้าได้ฮุกมาก่อนเนี่ยแล้วเราค่อยไปใช่ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันมาตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่เพลงที่ดีจะมาแบบเนี้ยจะมาพร้อมเมโลดี้พร้อมเนื้อร้องสำหรับผมนะที่แบบผมรู้สึกว่ามันง่ายต่อการทำเพลงแล้วมันก็แคชชี่อะไรเงี้ยอันนี้สำหรับผมมันก็เลยมาในช่วงนั้นแล้วผมก็งงมากมันมีหลายเพลงมากๆที่มาอย่างเงี้ยแล้วผมก็อัดไว้อะไรเงี้ยแบบลืมไปแล้วก็เป็นหนึ่งในเพลงที่แบบนั่งเฉยๆนั่งเล่นกีตาร์แล้วก็มาอะไรเงี้ยเมโลดี้คำพร้อมมาเลยมาพร้อมกันอะไรเงี้ยซึ่งก็น่าแปลกมากสำหรับผมการที่มานั่งแบบนั่งเขียนให้ตัวเองทำเพลงออกมาแล้วให้แบบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่เวิร์กสำหรับผมก็ไม่รู้ทำไมผมทำไม่ได้วางแผนล่วงหน้าไม่ได้ มันจะต้องเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจเดียวนั้นใช่เนี่ยฮะนี่คือศิลปินแท้ๆเลยนะครับที่เขียนเพลงเองร้องเองแล้วก็อย่างหนึ่งที่อยากจะถามก็คือแล้วเจฟเรียนรู้ภาษาไทยอะไรมาจากไหนตอนเรียนนี่เก่งไหมเกรดประมาณ2ครับผมไม่ค่อยเรียนเท่าไหร่เกรดเฉลี่ยตอนช่วงม.ต้นผมประมาณ 0.91 รวมทุกวิชานะรวมทุกวิชาเฉลี่ยแล้ว 0.91 แล้วผมรู้สึกว่าแบบตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจเรียนแล้วรู้สึกว่าเอาเวลาไปเอานิยายเอาหนังสือเอาการ์ตูนไปนั่งอ่านใต้โต๊ะผมชอบอ่านหนังสือแต่จะไม่ได้หนังสือที่หนังสือเรียนจะเป็นหนังสือแบบมูซาชิฉบับท่าประจันอะไรเงี้ยหรือว่าแบบอ่านคุณวินเลวลินอย่างเงี้ยใต้โต๊ะแบบอะไรเงี้ยอ่านแบบไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่ไม่ชอบสิ่งที่เขาสอนโอ้ยข
ขนาดอ่านหนังสือของนักเขียนลอเรนซ์ ซีไรท์ ครับ นี่แหละครับคือที่มาของผู้ที่มีภาษาอยู่ในสมอง มันฝังเข้าไปโดยที่แล้วเราหยิบออกมาใช้โดยไม่รู้ตัวภาษาก็สวยอ่านหนังสือของคุณวินเรียววารินด้วยก็แสดงว่าเป็นนักอ่านถึงสงสัยเรื่องการใช้ภาษาสงสัยเรื่องการใช้ภาษาไทยที่ทำไมถึงใช้ได้ดี ก็เพราะว่าเป็นนักอ่านที่ดีนี่เองนะครับมาพูดถึงชีวิตส่วนตัวของเจฟตัวนี้นิดหนึ่งว่าเป็นคนที่สนิทกับคุณแม่มากใช่ครับสนิทมากคือเป็นคนหนึ่งที่ผมคุยอะไรแบบได้ทุกเรื่องอ่ะมันไม่ใช่แบบแค่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นครอบครัวกันเราคุยได้ทุกเรื่องแบบตอบต่อหน้าสื่อแต่ผมคุยได้ทุกเรื่องจริงๆกับแม่แบบได้หมดเลยแบบแม่จะไม่จัดไม่อะไรก่อนเลยแบบคุยเหมือนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยคือดูการ์ตูนตอนเด็กๆเนี่ยแม่จำตัวดราก้อนบอลได้ทุกตัวแม่ดูเจปังกับผมอะแม่ดูการ์ตูนแบบเซนเซย่าอย่างเงี้ยนั่งดูอะว่าโกคอร์ดนี่มันแบบพี่ว่าอย่างเงี้ยคือแม่แบบชอบดูการ์ตูนไปกับผมอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้แม่ก็เอาการ์ตูนแม่ที่แม่อ่านตอนเด็กๆมาให้ผมเหมือนกันมันอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันกลายเป็นเพื่อนกันมากกว่าที่แบบเหมือนแบบมีอะไรเราก็แชร์ดูหนังก็ดูกับแม่ดูซีรีส์เมื่อก่อนก็ดูกับแม่คุยเรื่องเดียวกันเลยใช่ประมาณที่ว่ามีรสนิยมเดียวกันใช่แล้วก็ enjoy เรื่องคล้ายๆกันแล้วก็คุยรู้เรื่องกันรู้เรื่องหมดเลยคือแบบไม่มีกำแพงแบบอายุเลยคุณแม่อายุเท่าไหร่53ครับผมยังดูดราก้อนบอลกับลูกชายคุณแม่ตอนนี้ก็จะดูเป็นหนังมากกว่าเพราะว่าอนิเมะไม่ค่อยได้ดูแล้วด้วยกันเพราะว่าหาเวลาตรงกันไม่ค่อยได้แต่ดูเวลาที่จบไปเรื่องเดียวอะไรเงี้ยจะดูกับคุณแม่กับคุณแม่นี่มีลูกบางคนซึ่งแม่ก็เคยบ่นโดยใช้คำนี้บอกว่าตีเท่าไหร่ก็ไม่จำไอ้เด็กคนเนี้ยตีเท่าไหร่ก็ไม่จำดูมันดื้อแต่สำหรับเจฟแม่ตีครั้งเดียวจำจนกระทั่งโตใช่ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายครั้งเดียวครั้งแรกและครั้งสุดท้ายแม่ตีเจฟเรื่องอะไรแล้วทำไมเจฟถึงจำคือผมจำตอนเหตุการณ์ไม่ได้นะแต่ผมจำความรู้สึกได้จำได้ว่าแม่เล่าให้ฟังคือผมมาชอบเดินออกไปนอกหมู่บ้านคนเดียวตอนเด็กๆประมาณแบบ5 ขวบอะไรเงี้ยใช่มันเด็กอันตรายมากๆแม่ก็เตือนแล้วครั้งหนึ่งตอนกลับมาบอกว่าครั้งหน้าถ้าไปอีกนะแม่จะแบบทำโทษนะไปอีกไปแล้วก็กลับมาแม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแม่จะตีนะแต่แม่จะไม่ใช้ไม้ตีแม่ใช้มือตีเพราะว่าในวันที่แม่ตีแม่ก็จะเจ็บด้วยที่มือส่วนลูกก็จะเจ็บด้วยเหมือนกันเราทั้งสองก็จะเจ็บพร้อมกันเราจะได้จำทั้งคู่ว่ามันควรจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบหลังจากนั้นก็เลยไม่ทำอะไรเลยแม่ก็ไม่ตีอีกเลยตีด้วยมือใช่แม่ก็เจ็บมือด้วยครับลูกก็โดนเจ็บด้วยที่โดนตีเราทั้งคู่จะได้ช่วยกันจำและจะได้ไม่ทำให้มันเกิดขึ้นอีกครับเป็นกุศโลบายที่ดีมากแล้วมันก็คือได้จริงนะฮะและเจฟก็จำได้กระทั่งทุกวันนี้จาก5 ขวบ20 กว่าปีมาแล้วก็ยังจำแล้วก็มาเล่าเรื่องนี้ได้เห็นกับน้องบอกว่าเจฟนี่ไม่ใช่พี่ชายครับผมเป็นน้องชายเขาจริงคือผมจะอยู่กับครอบครัวโดยที่แบบผมจะไม่มีความเป็นอีโก้แบบของพี่ชายอะไรเงี้ยที่แบบพี่ชายต้องเป็นแบบนี้ต้องสั่งน้องได้ต้องแบบอะไรเงี้ยคือมันจะกลายเป็นน้องอ่ะแบบว่าชอบด่าผมมากกว่าเพราะผมชอบทำของน้องเขาพังอะไรเงี้ยคือน้องจะเป็นคนที่ซื้อของมาเยอะมากกางเกงนู่นนี่นั่นผมจะไม่ค่อยซื้อของอะไรผมจะใช้ของเขาผมจะใช้ของเขาแล้วแบบบางทีเป็นกางเกงแบบขาดเข่าบ้างอะไรเงี้ยแล้วผมก็รีบใส่ไงผมว่าทำของเขาขาดบ้างอะไรเงี้ยกางเกงก็ตัวแพงมากผมก็รองเท้าอะไรเงี้ยก็เป็นแบบของน้องแล้วผมก็ทำของเขาพังประจำน้องก็จะด่าผมว่าไอพี่เชฟเอาแล้วแม่ดูดิเนี่ยมันทำของเจสซี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับกับกลายไปโดนน้องด่าตลอดโดนน้องสั่งสอนตลอดกับกลายเป็นเขาเป็นพี่ชายเราเรากลายเป็นน้องชายเขาแล้วกับพ่อล่ะสนิทกันไหมคุณพ่อก็สนิทกันแต่คุณพ่อจะแบบทำงานหนักจะเจอกันแบบนานๆทีครั้งอะไรเงี้ยแต่ก็จะโทรมาถามแบบเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ตอนเด็กๆเนี่ยจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งคุณพ่อต้องไปส่งผมที่โรงเรียนมันเป็นความสนิทที่มีแต่ผู้ชายเท่านั้นที่ทำก็คือคุณพ่อไปส่งใช่ไหมตรงหน้าตรงที่เขาแบบเข้าแถวอ่ะเขารพธงชาติ
ใกล้ๆกันเลยครับไม่ส่งไกลๆนะส่งใกล้ๆ เขา แล้ว เข้า ระห แถ ว่าง ว ที่ แล้ว เขาเข้าแถวอยู่ครับ อ่า พ่อบีบแต่ ให้ทุกคนหันมาที่รถแล้วบอกให้ผมเอาลงไป ทำไมอ่ะ คือเป็นการแกล้งไงแบบคือแกล้งสไตล์ผู้ชายแบบไม่ได้คิดมากอะไรเงี้ยแต่ผมโคตรอายเลยผมบอกป้ากลับออกไปเลยไปวนข้างนอกมาแล้วค่อยมาส่งผมใหม่ เพราะเรามาสายแล้ว ใช่ ไห มาสายผมแล้ว เขาเข้าแถวกันแล้ว ใช่ ป้ายังบีบแตรอีก ใช่บีบแต่ ให้ทุกคนหันมามอง ไม่ได้เลย ไม่ได้ ใช่ มุกนี้ไม่ได้ อ่า อ๋อก็แสดงว่าคุณพ่อเป็นคนขี้เล่น ครับขี้เล่นมาก อืม ครับ คือในการเป็นพ่อเขาเป็นคนที่แบบว่าหามากเพราะผมได้เซนส์ฮามาจากคุณพ่อก็เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่คุณพ่อเป็นคนที่แบบแต่เวลาทำงานเขาจริงจังมากน่ากลัว แสดงว่าเจฟได้เติบโตมาในครอบครัวสนุกสนาน ครับ ใช่ไหมกับคุณแม่ก็คุยกันเรื่องแอนิเมะได้คุยกันเรื่องหนังการ์ตูนเรื่องอะไรต่ออะไรได้ทุกเรื่อง ฮะ กับน้องชายก็ตีกันในเรื่องกางเกงเรื่อง ครับ ของเล่น ผมใช่ เรื่องของอะไรมาตลอด กับพ่อก็ถูกแซว ครับผม ถูกแกล้ง ใช่ สนุกสนาน ใช่ เออ ก็มีเรื่องตลอดเวลาตลก อื มาม จึงเกิดมาแล้วเป็นคนที่มีอารมณ์ดีเนาะ ฮะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนอกเหนือจากหน้าตาดีแล้ว อยู่ค่ายวอร์เนอร์เป็นไง โอ้นี่ผมเกรงเลยนะผมตอบคำถามเนี้ย เพราะเราคุยมาตั้งแต่ต้นเนาะ ครับ แต่ ผม อย่างที่เรา ดี รี ที่ แคปให้ได้ฟัง ผมเป็นค่ายหนึ่งที่ผมประทับใจแบบในทุกมิติเลยนะแบบผมสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับค่ายเพลงค่ายหนึ่งก็คือ คนที่ทำงานค่ายก็คือคนก็คือค่าย เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าถ้าเราทำงานกับคนที่เนี่ยแล้วเรารู้สึกเราอบอุ่น เรารู้สึกปลอดภัย ผมรู้สึกว่ามันเป็นการทำงานที่ดีที่สุดที่ผมสามารถเป็นตัวเองตรงนั้นก็ได้โดยที่เขาไม่มาแบบเฮ้ยทำไมจะทำอย่างนี้ทำไมอะไรเงี้ยเขาปล่อยให้ผมเติบโตและทำงานของผมอะไปได้โดยที่ไม่ดิสทอร์ดแบบเอาความเป็นตัวของผมออกมาเลยแบบให้ปล่อยให้ผมเป็นตัวเองเต็มที่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็มีความสุขมากแล้วก็มันเป็นการทำงานที่แบบตื่นเต้นเหมือนเป็นแบบมีอะไรก็โทรคุยกันแบบเมากันอะไรเงี้ยก็มีแบบตลอดเลย แล้ว Warner Music ก็กำลังจะเปิดโอกาสให้เจฟได้ทำงานร่วมกับศิลปินต่างชาติด้วย ใช่ใช่ จะร่วมกับใครครับ จริงๆที่ทำไปแล้วก็มีชอนครับผมของเจ้าของเพลง Way Back Home แล้วก็อนาคตก็จะมีศิลปินต่างชาติอีก ซึ่งก็เป็นคนที่ผมชอบเหมือนกัน ซึ่งบอกไม่ได้ตอนนี้ว่าเป็นใคร แล้วก็ในประเทศไทยเองก็จะมีศิลปินที่ผมชอบเหมือนกันที่มาทำงานด้วยกันทำเพลงด้วยกันอะไรเงี้ยก็ติดตามครับผมยังบอกไม่ได้ ยังบอกไม่ได้ ใช่ยังเป็นความลับอยู่หน่อยหนึ่ง ครับ นะฮะหมายถึงว่าเจฟมีโอกาสที่จะทำดนตรี ผม เขียนเพลง ทำเพลงด้วยกันร้องด้วยกัน ทำเพลงด้วยกัน ใช่ เขียนด้วยกันร้องด้วยกัน ใช่ กับศิลปินเหล่านั้นที่ ครับผม พูดถึงและยังเอ่ยชื่อไม่ได้ว่างั้น ใช่ แต่ที่เขียนว่ามีชาอูด้วย มีชันอูจะเป็นเราทำโชว์ด้วยกันทำคอนเสิร์ตด้วยกันครับผมวันที่ 30 เมษายนนี้ อ๋อ ใช่ครับผมก็เป็นโชว์ที่มีคุณวิลกินด้วย ซึ่งแต่ละคนก็คือผมก็ชอบผลงานเขาอยู่แล้วแบบชันอูวิลกินอะไรเงี้ยก็เป็นเกียรติมาก ถ้าว่างๆก็มาดูได้นะครับ วันที่ 30 ครับผม เมษา ครับผม นี้นะครับที่ไหน ที่ Impact Arena ว้าวก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่เลย มันจะมีความพิเศษอะไรยังไงที่จะเปิดเผยอะไรตรงนี้ได้ไหม พิเศษแน่นอนคือโชว์มันคือโชว์มันไม่ใช่คอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นน่ะแต่ละโชว์มันมีความพิเศษไม่เหมือนกันอาจจะได้เห็นอะไรที่จะได้เห็นครั้งแรกและครั้งเดียว ต้องติดตามเอาละผ่านงานอะไรต่ออะไรมาเยอะแยะนะฮะ 10 ปีเต็มๆผ่านมาเยอะแล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นก็อีกเยอะ มีอะไรที่แบบเป็นฝันของเจฟไหมว่า อยากทำอันนี้มากที่สุดถ้ามีโอกาส ผมจริงๆในพาร์ทงานแสดงมันก็มีงานแสดงเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่งานแสดงชิ้นหนึ่งที่ผมอยากทำก็คือภาพยนตร์เพราะผมชอบดูภาพยนตร์มาตั้งแต่แบบเด็กมากๆแล้วเนี่ยการจะสังเกตว่าการเล่าเพลงของผมมันเหมือนการเล่าหนังมันเหมือนเขียนสคริปต์หนังมันเป็นเซนส์เดียวกันแต่มาใช้ในการเล่ากับเพลงเพราะผมชอบดูหนังดูอนิเมะมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยมันแทรกซึมอยู่ในเนี่ยดูรายการตีสิบตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยดูที่ว่าเล่าเรื่องอะไรมันแทรกซึมอยู่ในนั้นตลอดอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ผมอยากจะลองเล่นภาพยนตร์ดูอะไรเงี้ยภาพยนตร์จะเป็นแนวไหนก็ได้นะจริงๆแล้วมันแค่รู้สึกว่าถ้าแบบบทมันแบบเฮ้ยมันน่าสนใจอะไรเงี้ยผมแบบอยากจะลองทำมันดูอะไรเงี้ยสักครั้งหนึ่งผู้กำกับโปรดิวเซอร์
คงได้ดูอยู่ตอนนี้ ฝากด้วยนะ ว่ามีคนที่มีความฝันที่อยากจะนั่นแล้วก็เป็นผู้ที่มีเซนส์ของการเล่าเรื่องอยู่ในตัวของตัวเอง ครับ เพลงของเจฟที่เขียนมาเหมือนเรื่องสั้น ครับ เหมือนการเล่าเรื่องสั้นอยู่แทบจะทุกเพลงอยู่ในนั้น มีการหักมุมไปมา มีความลึกล้ำในการสื่อสารก็เราจะคอยดูว่าวันหนึ่งจะมีภาพยนตร์หนังใหญ่จากเจฟวรกมลซาเตอร์หรือไม่ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เจฟครับ ขอบคุณทุกคนครับ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ